สบายดีเอ้ยน้องทุกคนผู้หับฟังผู้หับชมแล้วก็ผู้ติดตามช่อง Laos Connect with KMK เนาะคลิปวิดีโอตัวนี้แมนเราได้ถ่ายทำไปตั้งแต่วันที่16 เดือน 4ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะซึ่งว่าเป็นมื้อสุดท้ายของการเฉลิมฉลองงานบุญปีใหม่ลาวอยู่นครหลวงคลิปตัวนี้เขาก็จะบรรยายอย่างหลายเนาะจะให้น้องเขาเห็นภาพบรรยากาศไปเลยเนาะตามถนนหนทางตามสถานที่ต่างๆตัวนี้มันเขาจะถ่ายทำเฉพาะอยู่ในตัวเมืองหมายความว่าเป็นในใจกลางเมืองเลยเนาะเป็นซิตี้เซ็นเตอร์ของนครหลวงเลยก็จะเห็นความวุ่นวายของการของทั้งรถทั้งคนเนาะเพราะว่าแล้วก็ทั้งเสียงเพลงอีกเนาะเพราะว่าจะไปจอกไปเจได้ก็สิมีทั้งเสียงเพลงสิคนลิ้นเนาะน้ำลิ้นอย่างต่างๆมีทั้งร้านขายขายเครื่องนอกบอลเฮาสิไปมันจะไปเซ็ตแบบจะไปซิดได้พ่อยเนาะจังว่าเป็นบอลฟู้ดไนท์มาร์เก็ตของนครหลวงนี่แห่งหนึ่งฉะนั้นถ้าว่าผู้ใดอยากเบิ่งความมวลซืนว่าสิมีความมวลซืนซ้ำใดมีคนออกมาหลายซ้ำใดแม่นขอให้ติดตามคลิปวิดีโอนี้เลยแต่ว่าแถวน้ำพุเนาะจะบอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าแถวนั้นมันเป็นคนได้ลิ่นน้ำบางมือ2 มือก่อนเนี่ยเพิ่นจะลิ่นอยู่แถวนั้นหลายแต่ว่ามือที่ว่ามือสุดท้ายของมือไทยทำนี่ก็จะมาร่วมตัวกันอยู่แถวสีหอมเนาะเซ็นเตอร์พอยต์มีอย่างต่างๆแถวเข้มของจังซี่เนาะจะมีการร่วมคอนเสิร์ตคนจะมาหลายอยู่นี่แต่ว่าอยู่แถวน้ำพุมันจะเงียบก็มีแต่ขอให้ติดตามเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจังไดขอบใจให้น้องเฮาหลายๆเด้อที่ว่าเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ขออีกทีนึงเนาะขอให้อวยให้พรสุขดีปีใหม่ทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดปีเนาะขอบใจเด้อ
Police office right there. I'm not gonna come out. It's fake, right? I don't know. There's like a new hotel. Wanna take that? Here, let's get some video. Chop it in. This place is like changed so many times over.